ระวังอันนี้มันกัดนะคะ มดเหรอ เนี่ยคิดถึงมากเลยไม่นะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะนะนี่นะมัดพี่ก็ได้ไม่ก็พักอ่ะต้องบอกว่าผมไม่ได้ระบาย สาวอีสานรอเธอครับผม